วันนี้เราภูมิใจนำเนินนะครับเส้นทางลัดจากน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นมุ่งตรงสู่จุดชมวิวเนินสวรรค์นะครับเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเนี่ยครับหรือก่อนที่จะถึงอุโมงค์เหมืองแร่เก่านะครับของดร.ผลกลีบบัวนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีครับวันนี้เราเดินทางกันอยู่ที่3คันก็คือจะมีเจ้าดีมล้อหนาม1คันนะครับมีแวน200ล้อโตๆเนี่ยฮะ1คันแล้วก็มีผมครับ XMAX 300สกูตเตอร์คันโต1คันนะฮะแล้วมีกระบะอีก1คันที่ใช้ขนสัมภาระนู่นนี่นั่นนะเพราะว่าเราไปกางเต็นท์ที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นมาแล้วก็จะไปต่ออีกที่หนึ่งก็คือนั่นแหละครับจุดชมวิวเนินสวรรค์แต่ว่าระหว่างทางนะครับมันก็จะมีเหตุอุบัติเหตุอยู่นิดนึงก็คืออีดีมเนี่ยครับน้ำมันหมดกลางป่านั่นแหละครับงานเข้ากูอีกคือกูต้องวิ่งหาซื้อน้ำมันกับชาวบ้านนะแล้วก็โดนโขกราคาไปอีกที่เรามาใช้ทางลัดเนี่ยครับเพราะว่ามันย่นระยะทางได้แบบเยอะโคตรเลยนะจากห้วยแม่ขมิ้นไปจุดชมวิวเนินสวรรค์เนี่ยครับถ้าเป็นทางลัดนะจะอยู่ที่30โลหน่อยๆ 30.4 โลเองแต่กลับกันนะครับถ้าเราอ้อมกลับไปทางเดิมแล้วก็ตัดเข้าถนนหมายเลข323ก็จะตกอยู่ที่175กิโลเลยทีเดียวนะก็คือเราสามารถย่นระยะทางได้ทั้งหมด145กิโลเลยเว้ยแต่ยังไงเดี๋ยวเราไปดูความหารือโหดของทางก่อนดีกว่าว่าระยะทาง175กิโลเนี่ยถ้าเป็นสายสกูตเตอร์ทั่วไปนะเพื่อนๆจะเลือกทางไหนระหว่าง30โลกับ175โลไปดูเส้นทางกันI believe I can fly. I believe I can touch the sky. เ
นี้คือเรือบกนะครับเรือที่ขึ้นมาทางบกเราอยู่ที่ทางเส้นทางที่มาจากน้ำตกห้วยแม่กะมินนะครับแล้วไปทางไหนทางลงแพคือทางนี้มันเป็นเส้นทางลัดนะครับที่จะไปจากน้ำตกห้วยแม่กะมินแล้วก็ไปยังเขื่อนไม่ใช่ดิไปจุดกลางเต็นท์เนินสวรรค์นะครับนี่เป็นเส้นพยานทองผาภูซึ่งตอนนี้เราเอาพวกXMAXเข้ามาซึ่งความเร็วเฉลี่ยที่เราทำได้ตอนนี้ที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราจะบอกว่าไม่ใช่คนดูโลกเลย
นี่ไงเขา แถวนี้มีไหม นั่นน่ะแต่เขาปิดนั่นน่ะที่เห็นมันน่ะซุ้มอ่ะ เขาบอกว่าปิด ถ้าปิดก็ไม่มีละ ไม่มีคนอยู่ อืม ไม่มีคนขายเลยใช่ไหมน้ำมัน ไม่มีจ้ะซอยที่ไปมายังจ้ะ ยังครับ อ๋อไม่อยู่ปิดงั้นไม่มีจ้ะต้องไปที่เตยเลย ไกลไหมครับไม่เคย 12 โลเลยนะ ไม่รถเพื่อนมันน้ำมันหมดอยู่ข้างในไง อ๋อหมดอยู่ที่นี่เลย ใช่ฮะมีพอที่จะซื้อต่อได้ น่าจะได้นิดนึง เอากี่ลิตรอันนี้ก็ลิตร เอาให้พอมันไปได้ถึงที่เติมครับสักนิดนึงก็น่าจะได้ ลิตรก็ได้เป็นลิตร ดีมอ่ะ ดีมของเบนซิน มีซีนมีซีนจะมาใส่มาใส่ นิด มี นึง ซีนมีซีน คุยด้วย ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้ นิดนึงจ้ะ เท่าไหร่กี่บาท 50 บาทจ้ะพอไหมอ่ะ พอครับพอ ก็ขอคืนนิดนึงได้ถึงที่เตย เนี่ยครับ จ้ะ ขอบคุณครับ ข้างร้านนี้ข้างในปิด เคยไม่ใช่ ให้ออกไปก่อนเลยก็ได้พี่ว่าจะไปจอดไหมล่ะไปจอดก็ได้เดี๋ยวไปเจอที่โน่นขวดนี้น่าจะได้ไกลอยู่แหละเขา เขามีขวดเดียว มีขวดเดียวมีกี่ขวดเหรอครับได้บอกได้ร้อน ต้องถือ มันเขย่า อืม จะไปอุทยานทองผาภูมิครับตรงเนินสวรรค์เลยนะจะไปอุทยานทองผาภูมิ เนื้อสวรรค์ น่าจะถึงแล้วเนาะ ถึงจ้ะ2 ลิตรถึงต้องเข้าไปเจอที่เนินสวรรค์มันจะไปก่อนเข้าไปเจอ พร้อมปิดทันทีเลย ใจเย็นสีเหลืองเลยนะ ให้พอ เท่าไหร่ครับตัวนี้ 50 บาท โอเคครับ มีไหมลูกไม่มีการเย็นแล้วพิมพ์เขาเลือกเองเขาเลือกเองแล้วอันนี้พวกคอนพวกอะไรต้องไปเลือกเอง เ
นี่แหละที่ขอช่องขาดที่ว่าคราวที่แล้วมันดูแบบขวางอย่างนี้ว่ะขยะเต็ม
นั่นแหละครับท่านผู้ชมเราก็ดันมาถึงจนได้นะครับกับจุดชมวิวเนินสวรรค์นะครับเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะฮะกว่าจะมาถึงได้นะฮะล้อของเรานี่แบบเคลือบไปด้วยดินแดงนะฮะแล้วก็กินฝุ่นไปหลายอึกเลยทีเดียวเจ้ากัมนะฮะเจ้าดีมดันมาน้ำมันหมดกลางทางซะได้นะทำให้เราต้องไปหาน้ำมันจากชาวบ้านแถวนั้นนะฮะแล้วก็กลับไปเติมให้เขานะครับก็นั่นแหละฮะกว่าจะมาถึงกันได้นะเราก็สมบุกสมบันกันพอสมควรนะฮะและนี่ก็คืออีกหนึ่งสีสันนะครับในการเดินทางครั้งนี้นะฮะกับทริปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นรอบที่2นะครับผมและเราก็จะมาต่อกันที่นี่อีกคืนหนึ่งส่วนรายละเอียดดีเทลของทริปนี้นะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้จบแค่นี้ก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวขอตัวไปล้างรถก่อนนะครับสวัสดีครับ